18อีกแล้วครับผมวันนี้มาติดตั้งงานกับเรา2อย่างด้วยกันเดี๋ยวไปชมกันครับผมบักไบค์ช็อปสวัสดีครับเริ่มจากงานสายบรรทุกสายแบกสายคนนะครับไอเทมที่ต้องมีนะครับนั่นคือแหลกหลังแต่แหลกหลังตัวนี้ถอดแยกออกจากตัวนี้นะครับมันเป็นซิซิบาร์พร้อมแหลกที่สามารถพิงได้ถอดได้ประกอบได้สามารถใช้แบกใช้คนและใช้พิงในเวลาเดียวกันถัดมามันคือไอเทมของมันต้องมีนะครับสำหรับ BMW R18 สามารถติดตั้งได้ทุกรุ่นนั่นก็คือชุดคอท่อ Header Flow Pipe ชุดคอท่อตัวนี้ไม่มีแคทนะครับมีปลั๊กออกซิเจนเซนเซอร์ตรงรุ่นและไม่ต้องใช้เซอร์โววาล์วติดตั้งได้กับฮีทชิลด์เดิมของตัวรถนะครับติดตั้งแล้วจะเล้าใจแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันหน่อยครับหลังการติดตั้งนะครับอยากจะบอกอย่างนึงว่าไฟ FI ไม่ขึ้นนะครับไฟเครื่องไม่โชว์นะงานเป็นสแตนเลสนะครับอาจจะไม่ได้เงาเท่าของเดิมแต่ว่าสวยงามและดูแลง่ายนะครับเซอร์วัววาไม่ต้องถอดทั้งชุดนะครับซ่อนไว และอย่างที่เห็นในคลิปนะครับว่าซิติบาร์มีการถอดแยกแหลกหลังออกไปแล้วนะครับนี่แหละครับความพิเศษของมันสามารถถอดแยกได้นะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ R18 คันนี้สำหรับงานติดตั้ง Header Flow Pipe และงานติดตั้งซิซิบาร์พร้อมแหลกหลังนะครับสนใจงาน R18 ติดต่อเราได้เลยจ้า